คือต้องการให้มันแบบเกตล้มแล้วบอกมีปัญหาครับผมต้องการแบบนั้นครับเอารุ่นต่อไปตะคู่ครับที่ลงมือใหม่ไม่ได้มาเลยครับรออีก2 คันครับปีนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าช่างเตี้ยเลยนะครับรู้สึกว่าจะอายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดินไปหลบที่ไหนไม่รู้ธรรมดาจะออกสื่อบ่อยนะครับปีนี้ถ้าไม่มาเดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับตอนนี้มี2 3 4 5มี7 คันนะครับไม่มาถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับอยากได้อีก2 คันเนี่ยลงชื่อแล้วทำไมไม่มาครับเนี่ย